สุดได้เนี่ยยังไงนึงโมจรดเสาไอ้ฉลิดเปลหักแคลงเลยติ๊กไอ้น้ำโกนหมกหักแคลงเราเบอร์แคลงหักมือสั่นจรดด้วยไอ้Yeah.